ปรากฏการณ์เอลนิโญคือภาวะที่ผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อนตอนกลางและตะวันออกอุ่นขึ้นผิดปกติทำให้กระแสลมและชั้นบรรยากาศปั่นป่วนส่งผลกระทบแบบโดมิโนสร้างสภาพอากาศสุดขั้วทั้งภัยแล้งรุนแรงและน้ำท่วมใหญ่ในหลายพื้นที่ทั่วโลกคำว่าเอลนิโญเป็นภาษาสเปนแปลว่าพระกุมารเยซูตั้งโดยชาวประมงเปรูที่พบกระแสน้ำอุ่นช่วงคริสต์มาสทว่าในห้วงเวลากว่า70ปีนับตั้งแต่ปี 1950 เป็นต้นมาโลกได้เผชิญกับเอลนิโญที่รุนแรงและแผ่กว้างเป็นประวัติการณ์จนนักวิทยาศาสตร์นาซาต้องขนานนามมันว่าก็อดซิลล่าเอลนิโญคลิปนี้อับดุลไททูบจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ก็อดซิลล่าเอลนิโญว่าได้สร้างบาดแผลอะไรไว้กับโลกบ้างและสัตว์ประหลาดตัวนี้จะกลับมาอีกหรือไม่ในอนาคตไปติดตามกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับปรากฏการณ์เอลนิโญก็อดซิลล่าในมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อนนั้นถูกตั้งชื่อให้หน้าหวาดกลัวโดยเอาสัตว์ประหลาดมาตั้งเป็นชื่อโดยนักภูมิอากาศวิทยาที่นาซาเมื่อปี 2015 ในช่วงที่สัญญาณความร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังพุ่งแรงจนน่าจับตาในช่วงเวลานั้นพวกเขาได้พยากรณ์ถึงหายนะจากมวลน้ำอุ่นขนาดยักษ์ข้อมูลจากนาซาและหน่วยงานภายใต้ความร่วมมือชี้ว่าช่วงต้นปี 2016 พื้นที่เอลนิโญแผ่ขยายกว้างถึง 16 ล้านตารางกิโลเมตรหรือใหญ่กว่าแผ่นดินสหรัฐอเมริกาถึง 2 เท่าอุณหภูมิผิวน้ำทะเลบริเวณเส้นศูนย์สูตรทะลุเกิน 30 องศาเซลเซียสขณะที่บริเวณใกล้ชายฝั่งทวีปอเมริกาอยู่ราว 21 องศาเซลเซียสซึ่งสูงผิดปกติสำหรับพื้นที่ที่ปกติควรมีน้ำเย็นผุดขึ้นมาความผิดปกตินี้คือสัญญาณการก่อตัวของเอลนิโญขั้นรุนแรงที่จะส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศโลกศูนย์พยากรณ์อากาศแห่งชาติระบุว่าด้วยแบบจำลองทั้งหมดนั้นชี้ไปในทางเดียวกันว่าเอลนิโญคราวนี้จะรุนแรงถึงขีดสุดในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงหรือต้นฤดูหนาวนี่ถือเป็นความปั่นป่วนของมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่มีการบันทึกในปี 1950 และมันกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องตามอุณหภูมิน้ำทะเลที่ไต่ระดับไม่หยุดสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหลังคำเตือนยิ่งตอกย้ำให้ฉายาก็อดซิลล่าเอลนิโญสมจริงยิ่งขึ้นเมื่อต้นปี 2016 มวลน้ำอุ่นมหาศาลแผ่ปกคลุมแปซิฟิกด้วยขนาดที่ใหญ่กว่าสหรัฐหลายเท่าตัวและเมื่อมหันตภัยนี้จับมือกับภาวะโลกร้อนในปี 2015 ถึง 2016 จึงถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์เอลนิโญที่ทรงพลังที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ยุคใหม่ทั้งลากยาวกว่าและทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้รุนแรงกว่าเอลนิโญครั้งใหญ่ที่เคยมีมาสำหรับประเทศไทยก็อดซิลล่าเอลนิโญในปี 2015 ถึง 2016 นั้นได้ปรากฏตัวในรูปของความแห้งแล้งปริมาณฝนทั้งปีดิ่งลงต่ำกว่าเกณฑ์น้ำในเขื่อนใหญ่ลดต่ำลงสู่ระดับวิกฤตโดยเฉพาะ4เขื่อนหลักในลุ่มน้ำเจ้าพระยาที่น้ำต้นทุนร่อยหรอจนต้องขอความร่วมมืองดทำนาปรังชาวนาหลายพื้นที่สูญเสียรายได้พื้นที่เกษตรพินาศเป็นวงกว้างภัยแล้งต้นปี 2016 หรือพุทธศักราช 2559 สร้างบาดแผลทางเศรษฐกิจนับหมื่นล้านบาทก่อนที่ฤดูร้อนจะปิดท้ายด้วยอุณหภูมิ 44.6 องศาเซลเซียสที่แม่ฮ่องสอนหนึ่งในสถิติความร้อนสูงสุดของประเทศไทยก็อดซิลล่าเอลนิโญ 2015-2016 นั้นถูกจารึกว่าเป็นช่วงเวลาที่โลกมีอุณหภูมิร้อนทะลุสถิติโดยมีช่วงที่ร้อนทุบสถิติต่อเนื่องยาวนานถึง 12 เดือนเต็มก่อนที่ปี 2016 จะทุบสถิติเป็นปีที่ร้อนที่สุดในช่วงเวลานั้นข้อมูลจากองค์การนาซาและโนอาห์ระบุว่าอุณหภูมิเฉลี่ยโลกพุ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยศตวรรษที่ 20 ถึง 0.99 องศาเซลเซียสขณะที่อุณหภูมิบนพื้นดินทั่วโลกเดือดทะลุค่าเฉลี่ยไปถึงบวก 1.43 องศาเซลเซียสและไม่มีแผ่นดินใหญ่ใดเลยที่รอดพ้นจากความร้อนนี้ไปได้ในแปซิฟิกตอนกลางอุณหภูมิน้ำทะเลพุ่งสูงกว่าที่ควรจะเป็นไปถึง 30 องศาเซลเซียส
มวลความร้อนจากมหาสมุทรนี้ได้ส่งผลกระทบออกมาในรูปแบบของภัยแล้งในแอฟริกาที่รุนแรงที่สุดในรอบ35 ปีผลผลิตข้าวโพดบางประเทศหายไปกว่า 66%และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เช่นเวียดนามและลุ่มน้ำโขงตอนล่างต้องเผชิญภัยแล้งครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบ90 ปีน้ำเค็มทะลักเข้าฝั่งทำลายผลผลิตทางการเกษตรและปากท้องของผู้คนอย่างแสนสาหัสคำว่าโลกอุ่นขึ้น1องศาเซลเซียสอาจฟังดูเป็นตัวเลขเล็กน้อยเพราะในชีวิตประจำวันอุณหภูมิหน้าบ้านเรายังแกว่งขึ้นลงมากกว่านี้แทบทุกวันเช้าอาจจะหนาวสั่นบ่ายอาจร้อนระอุแล้วทำไมตัวเลขเพียง1หรือ2องศาของอุณหภูมิโลกที่เปลี่ยนไปจึงกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยสีแดงที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต่างจับตามองคำตอบคือตัวเลขนี้ไม่ใช่อุณหภูมิของเมืองใดเมืองหนึ่งและไม่ใช่ความร้อนของบ่ายวันใดวันหนึ่งแต่มันคือค่าเฉลี่ยของทั้งดาวเคราะห์ทั้งผืนดินมหาสมุทรชั้นบรรยากาศไปจนถึงกลางวันกลางคืนฤดูร้อนและฤดูหนาวการที่ค่าเฉลี่ยทั้งโลกขยับขึ้นได้1องศานั่นหมายความว่าระบบนิเวศของโลกกำลังดูดซับพลังงานความร้อนส่วนเกินจำนวนมหาศาลภาวะโลกร้อนไม่ได้แปลว่าทุกพื้นที่จะต้องร้อนเท่ากันหมดบางเมืองอาจจะมีฤดูหนาวที่เยือกแข็งบางประเทศอาจจะเจอพายุหิมะถล่มหนักแต่ในขณะเดียวกันอีกซีกโลกอาจกำลังเผชิญความร้อนทำลายสถิติหรือภัยแล้งที่สูบน้ำจนเหือดแห้งนี่คือเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์ต่างจับตาดูภาพรวมของทั้งโลกในระยะยาวไม่ใช่เพียงอุณหภูมิรายวันความร้อนเพียง1องศาก็ทำให้อากาศอุ้มน้ำได้มากขึ้นเมื่อเกิดพายุบรรยากาศที่อุ่นกว่าจะกักเก็บไอน้ำไว้มหาศาลและพร้อมจะปล่อยฝนลงมารุนแรงกว่าเดิมแต่ในมุมกลับกันพื้นที่ที่ฝนทิ้งช่วงก็จะถูกดึงความร้อนออกไปอย่างรวดเร็วดินสูญเสียความชื้นเร็วขึ้นพืชล้มตายและไฟป่าก็ลุกลามได้ง่ายกว่าเดิมนี่คือความจริงที่ว่าโลกที่ร้อนขึ้นไม่ได้หมายถึงแค่อากาศร้อนแต่หมายถึงระบบรักษาความสมดุลของธรรมชาติที่กำลังพังทลายลงในอดีตการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิของโลกเพียงไม่กี่องศาสามารถเปลี่ยนหน้าตาของดาวเคราะห์ได้ทั้งใบช่วงที่โลกเย็นลงเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดยุคหนาวเย็นยาวนานในประวัติศาสตร์และเมื่อราว 20,000 ปีก่อนโลกมีอุณหภูมิเย็นกว่าปัจจุบันเพียงแค่5องศาเซลเซียสแต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้น้ำแข็งยักษ์แผ่ปกคลุมอเมริกาเหนือและยุโรปจนมิดราวกับคนละโลกกับที่เราเห็นในวันนี้ดังนั้นเมื่อโลกอุ่นขึ้น1องศาหรือกำลังพุ่งทะยานไปสู่ 1.5 และ 2 องศามันไม่ใช่แค่อากาศที่ร้อนขึ้นแต่มันคือสัญญาณเตือนว่าพลังงานส่วนเกินกำลังอัดแน่นอยู่ในโลกใบนี้มากขึ้นเรื่อยๆและสิ่งที่ตามมาก็คือหายนะทางสภาพอากาศที่ทวีความรุนแรงจนยากจะรับมือปรากฏการณ์เอลนิโญปี 2015-2016 นั้นสร้างผลกระทบต่อชีวิตผู้คนกว่า60ล้านคนภัยแล้งและวิกฤตความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่อย่างเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ลุ่มน้ำโขงแปซิฟิกตะวันตกแอฟริกาตอนใต้และอเมริกากลางอย่างหนักหน่วงแต่ในทางกลับกันซีกโลกอย่างแอฟริกาตะวันออกเปรูเอกวาดอร์อาร์เจนตินาบราซิลตอนใต้และจีนตะวันออกกลับต้องจมอยู่ใต้น้ำท่วมฉับพลันจากพายุฝนพร้อมกับการระบาดของโรคที่มากับยุงและน้ำเช่นมาลาเรียไข้เลือดออกชิคุนกุนย่าและไวรัสซิก้าเอธิโอเปียคือหนึ่งในประเทศที่หนักที่สุดของเอลนิโญ 2015-2016 เพราะเอลนิโญได้ขโมยฤดูฝนของผู้คนในประเทศนี้ไปถึง2ฤดูกาลติดซึ่งเป็นช่วงเวลาทองที่ผลิตอาหารได้ถึง 85% ของทั้งประเทศหายนะครั้งนี้บีบให้ประชาชนกว่า 10.2 ล้านคนเข้าสู่ภาวะอดอยากภายในเวลาไม่กี่เดือนภาพของความโหดร้ายสะท้อนผ่านรายงานที่ว่าผู้คนในบางพื้นที่ต้องเดินเท้าฝ่าความแล้งนานถึง2วันเต็มเพียงเพื่อหาน้ำประทังชีวิตครอบครัวและฝูงสัตว์และบางคนต้องแบ่งอาหารช่วยเหลือให้แพะกับแกะกินด้วยเพื่อพยายามรักษาทรัพย์สินสุดท้ายของครอบครัวไว้ในอินโดนีเซียเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากก็อดซิลล่าเอลนิโญเนื่องจากเกิดไฟป่าที่ลุกลามพื้นที่ป่าพรุมากกว่า 2.6 ล้านเฮกตาร์หรือราว 26,000 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่าพื้นที่กรุงเทพประมาณ16เท่าโดยเครื่องมือตรวจพบกลุ่มก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์จากไฟป่าที่ลอยพวยพุ่งขึ้นสูงถึง12กิโลเมตรและทอดตัวยาวพาดผ่านเส้นศูนย์สูตรไปไกลถึงครึ่งซีกโลกควันพิษมหาศาลเหล่านั้นถูกลมพัดข้ามพรมแดนไปถึงมาเลเซีย
สิงคโปร์และภาคใต้ของไทยบางช่วงกระทบสุขภาพการบินโรงเรียนและเศรษฐกิจในภูมิภาคงานวิจัยยืนยันชัดเจนว่าไฟป่าอินโดนีเซียในปี 2015 มีความรุนแรงที่สุดในแง่กิจกรรมไฟและมลพิษควันนับตั้งแต่ระบบดาวเทียมนาซาเริ่มติดตามช่วงต้นทศวรรษ 2000ค่าโอนิหรือดัชนีเอลนิโยในมหาสมุทรคือตัวชี้วัดความรุนแรงและจำแนกว่าสถานการณ์ในมหาสมุทรแปซิฟิกกำลังอยู่ในภาวะเอลนิโยหรือลานีญาโดยเป้าศูนย์กลางการวัดจะเน้นไปที่บริเวณนิโน 3.4 บริเวณแปซิฟิกเขตร้อนทางตอนกลางถึงตะวันออกต่อเนื่องกัน 3 เดือนเพราะจุดนี้มีผลกระทบต่อสภาพอากาศทั่วโลกมากที่สุดนับตั้งแต่ปี 1950 โลกเคยเผชิญเอลนิโยระดับรุนแรงมากที่ค่าโอนิแตะหรือเกินบวก 2 องศาเซลเซียสเพียง 6 เหตุการณ์เท่านั้นโดยเอลนิโยในปี 2015 ถึง 2016 ทำค่าสูงสุดถึงบวก 2.8 องศาเซลเซียสในช่วงปลายปี 2015 และกลายเป็นหนึ่งในเอลนิโยที่รุนแรงที่สุดในบันทึกสมัยใหม่พร้อมผลกระทบหนักทั่วโลกตั้งแต่ภัยแล้งไฟป่าปะการังฟอกขาวไปจนถึงวิกฤตอาหารในหลายภูมิภาคเอลนิโยเป็นวัฏจักรธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นเป็นปกติในทุกๆ 2-7 ปีและไม่ใช่ทุกครั้งจะรุนแรงจนถูกนำไปเปรียบเทียบกับสัตว์ประหลาดล่าสุดจากข้อมูลพยากรณ์ในเดือนมิถุนายนปี 2026 องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกได้ระบุว่ามีโอกาสถึง 80% ที่เอลนิโยจะปะทุขึ้นในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม 2026 และโนอาคาดว่ามีโอกาสถึง 63% ที่มันจะกลายพันธุ์เป็นระดับรุนแรงมากแม้ช่วงต้นค่าโอนิจะเพิ่งแตะบวก 0.5 องศาเซลเซียสซึ่งแค่เป็นจุดเริ่มต้นแต่มันมีแนวโน้มทะยานเกินบวก 2 องศาเซลเซียสซึ่งเป็นระดับเดียวกับกลุ่มเอลนิโยยักษ์ในอดีตซึ่งหากเกิดขึ้นจริงแล้วมันจะถูกบันทึกให้เป็นหนึ่งในกลุ่มเหตุการณ์เอลนิโยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปี 1950 ซึ่งเป็นกลุ่มที่เกิดไม่บ่อยในรอบกว่า 70 ปี